อกหน้านะครับผมเขาเกียร์ว่าไรเขานะมันดูใจอย่างขวางมันเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องหาลักแรงกันแท้ไว้หรอวะมันใส่เยอะกว่าอย่างอ่ะเป็นมันเป็นยังว่าสบิกันไหมสบิกันไหมมันก็สบิกันว่ะให้บอลยู่หัวเกียร์วะกี้ตันเป็นสลาไปย่านที่เขาเกียร์ตรงยีสวิขึ้นที่ยังย่างอยู่ละมันอยู่เดือนหนาวเลยนี่ยังอยู่ละนี่ยังตั้งย่างอยู่ละอยากเอาเรื่องเลยง่ายได้
เราใส่ไปเต็มพิกัดเลยเลยพอเบิ่งข้างเลยเราใส่แบบเต็มพิกัดเลยมาล่องข้างเลยคนหนาก็ดีเขาบอกว่าไงหน่อยไม่ต้องสูง กับฝนพอดีบ่อันนี้ทำตัวดิบ่ถอดกับ มันมากหน่อยไปดิ นั่นแหละ หน่อยมันไรของมันเป็นมือนะเจ้าเขาห้ามอยู่ ต้องอีกพอดี ที่ดำเอา โอ้ ครับว่า เออ ไอ้หญ้ามันหลายไอ้ดำดำมันงางดำต้นเดียว โอ้แตกดีต้นเดียว ดำมาด้วยจะมองจำไม่ได้ดำต้องดำไรไปดู อ๋อบ่ ดำต้นเดียวงาง วานรถบ่โยงไปเลยเหรอเอาไปขายไปเลยวะเขางานนี้เหรอ ได้หลายว่า ได้เงิน28,000 ได้ด้วยหลาย ก็ได้ โอ้ยเป็นงานหลงโอ้ย ได้อีกเออถ้าก็ว่าแม่นี่จังดีเสมอมาทางหนาวนี่เราใส่แล้วก็